นี่ของฝากจากสิงคโปร์นะจ๊ะ บัวนี่ของแกนะ คิ้วนะ พาลูกไปเที่ยวอย่างออกรบเหนื่อยนี่แกสรุปว่าคุณวินเนี่ยเขาจะไม่เป็นทนายให้แก แต่จะเป็นสามีให้แกแล้วเหรอ ฮะ สารเบาๆเดี๋ยวเราได้ยินหรอก อย่างนี้เนี่ยต้องให้โน้ตเนี่ยไปคุยกับลูกฉันนะ แกรู้ป่ะล่าสุดลูกฉันดีใจมากที่พ่อเขาพาแม่ใหม่มาแนะนำแถมยังบอกให้ฉันรีบหาผัวใหม่เร็วๆจะได้มีพ่อแม่หลายๆคน เฮ้ย นี่ ลูกแกนี่มันเหมือนแกไม่มีผิดเลยจริง ก็นิดนึงอะนะ ๆ ว่าแต่ว่าอิจฉานะเนี่ยบอกว่าขอเวลาผู้ก็บอกว่าผู้จะรอ แค่เลยนะ จริงๆ สานี่ฉันกำลังจะขึ้นศาลเป็นครั้งที่3แล้วเนี่ยแกยังอิจฉาฉันอีกไหม ก็อิดเป็นเรื่องไปแหมแต่มันก็ยังดีนะ มันก็ยังมีเรื่องที่ทำให้เราสบายใจบ้างเนาะถ้าเมธรู้นะคงดิ้นพล่านตายที่รู้ว่าแกมีความสุขมากเมื่อไม่มีมัน ว่าแต่ว่าฉันเองก็อยากให้คุณวินเนี่ยเป็นทนายของแกอยู่ดีนะ ใช่สิยิ่งเป็นคดีเรื่องลูกด้วยอ่ะฉันแพ้ไม่ได้นี่ถ้าฉันได้คุณวินเป็นทนายให้ฉันนะฉันคงอุ่นใจมากกว่านี้อ่ะเขาช่วยฉันได้เยอะเลยเวลาที่อยู่ในศาล ฉันก็ว่าเขาเก่งนะ เพราะว่าตอนที่ฉันไปเป็นพยานให้อนาลินน่ะ คุณวินเนี่ยนะเขาซักฉันซะจนแบบว่าฉันไปต่อไม่เป็นเลยอะแล้วทนายคนใหม่ของแกใครอะเก่งไหม คุณวินจะนัดให้ฉันเจอพรุ่งนี้อ่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ค่ะหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ เมียเก่าไม่รับสายหรอพี่ หนีไปแล้วมั้ง แจ้งตำรวจไหม สงสัยแฟนใหม่ เอ้ย สงสัยลูกความวิจะมาแล้ว ไปรอดีกว่า เดี๋ยวคุณบัวนั่งก่อนนะครับ อันนี้วิลงรองครับ รุ่นน้องผม ยินดีที่รู้จักค่ะ ฉันจะมาเป็นทนายในคดีฟ้องร้องอำนาจปกครองบุตรให้คุณนะคะ ถ้าคุณวิมีอะไรเนี่ยถามฉันได้เลยนะคะ เชิญนั่งค่ะ คุณบัวกับพี่วินมีอะไรกันใช่ไหมคะ วิ ถ้าเกิดอยู่ในศาลแล้วฝั่งตรงข้ามถามคำถามที่แทงใจดำแบบนี้ คุณบัวต้องควบคุมสีหน้าตัวเองให้ดีนะคะ ถึงจะตกใจแค่ไหนก็อย่าแสดงออก ไม่อย่างนั้นคู่ต่อสู้ซ้ำเราแน่ คู่ต่อสู้ที่ว่าเนี่ยคือพ่อของลูกฉันนะคะ นั่นแหละค่ะศัตรูเบอร์ 1อย่าใจอ่อนนะคะ ในศาลไม่มีพ่อใครแม่ใครทั้งนั้น มีแค่โจทย์กับจำเลย คุณบัวมีหน้าที่พูดความจริง ส่วนฉันมีหน้าที่ทำทุกอย่างให้เป็นประโยชน์กับฝั่งเรา ฉันก็ว่าฝั่งนั้นเนี่ยต้องเอาเรื่องคุณพาวินมาโจมตีฉันแน่เลยค่ะ ถ้าศาลเห็นว่าความสัมพันธ์ของคุณกับพี่วินเป็นเรื่องจริงจัง และเห็นว่าพี่วินเป็นคนดี มันก็จะดีกับลูกของคุณเหมือนกัน เท่าที่ฉันอ่านข้อมูลคุณเลี้ยงลูกด้วยตัวเองมาตลอด แล้วยิ่งดูจากคาแรคเตอร์คุณแล้วเนี่ย ยังไงเราก็ได้เปรียบค่ะ แต่เราจะยิ่งได้เปรียบ ถ้าคุณพาลูกมาขึ้นศาลด้วย ไม่ได้นะคะ ยังไงฉันก็ไม่ยอมให้ลูกฉันขึ้นศาลค่ะ คุณวิคะแค่นี้ลูกฉันก็เสียความรู้สึกมากพอแล้ว คุณรักลูกมากจริงๆ
ทำให้ศาลเห็น เหมือนที่ทำให้ฉันเห็นนะคะ คุณบัวครับ ถ้าคุณบัวไม่ชอบวิลงรองเนี่ยเราเป็นทนายคนใหม่ได้นะครับ พี่วิน เดี๋ยวผมหาให้ใหม่ พี่วิน วีแค่หยอกเล่น แค่อยากรู้ว่า ลูกความรับแรงกดดันได้แค่ไหน ฉันผ่านมา2 ศาลแล้ว ฉันไหวค่ะ แต่คุณวิคะ ฉันเป็นคนตรงไปตรงมา ไม่ชอบเล่นกับความรู้สึก ถ้าคุณวิมีอะไรเนี่ย คุณวิถามฉันตรงๆดีกว่านะคะ ถามตรงๆ ไม่มีใครพูดความจริงหรอกค่ะ มันต้องรอดูตอนเผลอ คุณบัวเป็นคนอ่อนนอกแข็งใน พูดตรงแต่สุภาพ ฉันชอบ ฉันจะสู้เพื่อคุณค่ะ คดีนี้จะมีผู้พิพากษาสมทบเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยังไงเราก็มีแต้มต่อค่ะ วันขึ้นศาลคุณบัวใส่ชุดสีขาวนะคะ จะได้ดูใส่ซื่อบริสุทธิ์ ดูเป็นคนดี แต่ก็เข้มแข็งมากพอที่จะเลี้ยงลูกเองได้ คุณบัวเขาเป็นในแบบที่เธอบอกนะครับพี่ วิรู้ พี่วินรู้ แต่ศาลเขาไม่ได้รู้ด้วยนี่คะ ถ้าอยากให้ศาลเห็นก็ต้องพรีเซนต์ค่ะ สมัยนี้เป็นคนดีมันก็ต้อง PR ไม่อย่างนั้นคนที่ทำหน้าที่ตัดสินความดีความชั่วเขาจะไม่รู้เอา เจอกันนะคะ สิ่งที่วีแนะนำเป็นประโยชน์นะครับคุณบัว ถึงเขาจะดูแรง แต่ก็ถือเป็นข้อดีสำหรับเรา เพราะเขาจะคอยกันให้คุณได้ วีเขาอินกับความเดือดร้อนของลูกความเสมอครับ เพราะฉะนั้นสู้ให้เต็มที่นะครับ ฉันชอบคุณวิค่ะ คุณวิทำให้ฉันนึกถึงสา ชาวบ้านถอนตัวจากการเป็นพยานให้สสกรการหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีใครสงสัยเรื่องโรงงานที่วสันต์วานิชจะสร้างแล้ว ขอบใจนะรองเมธชาวบ้านรักแล้วก็ไว้ใจคุณจริงๆ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ แล้วเรื่องฟ้องแย่งลูกกับเมียเขาไปถึงไหนแล้ว ศาลนัดสอบพยานแล้วครับ ทำไมไม่คุยกันดีๆ ให้แม่เขาเลี้ยงไปไม่ดีกว่าเหรอ สู้คดีกันแบบเนี้ยเสียเวลาทั้งคู่นะ ขออนุญาตนะครับท่าน ท่านเองก็เป็นพ่อคน ผมเชื่อว่าท่านจะเข้าใจผม แล้วถ้ารองเมธมีลูกกับลินขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง การที่ผมมีลูกติดนั้นไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ผมเนี่ยรักลินหรือว่าลูกที่มีกับเขาน้อยลงไปนะครับ รีบเคลียร์ให้จบสักที ทั้งเรื่องเมียเก่า แล้วก็เรื่องลูกของรองเมธมันยืดเยื้อมานานเกินไปแล้ว ครับท่าน จบศาลนี้ ผมกับบัวน่าจะจบกันจริงๆสักทีครับ เธอมันคือรักทำไมต้องพยายามเธอมันคือรักทำไมต้องมีคำถามจนได้สบตาของเธอคนนั้นก็ทำให้ฉันได้เชื่อในคำว่ารักอีกครั้ง ท่านคะ จำเลยขออนุญาตให้นายภาวินชนะกรชัย เข้าร่วมฟังการพิจารณาคดี เนื่องจากถูกพาดพิงว่าเป็นต้นเหตุของการร้องในคดีนี้ค่ะ อนุญาต ความสัมพันธ์ระหว่างโจทย์กับลูกชายเป็นยังไงบ้างครับ ความสัมพันธ์ระหว่างผมกับลูก ดีมากครับ แถ
ถึงแม้ว่าผมจะไม่มีเวลาอยู่กับลูกบ่อยเพราะว่าผมต้องทำงาน แต่ทุกครั้งที่ผมเข้ากรุงเทพผมก็จะพยายามที่จะไปหาลูกให้ได้มากที่สุดปนดดีใจทุกครั้งครับที่ผมไปหา เราสองคนเนี่ยแทบจะไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันเลย ไม่เหมือนกับเวลาที่โนตต้องทะเลาะกับแม่ของเขาครับ ลูกชายของโจทย์ทะเลาะกับแม่เรื่องอะไรบ้างครับ ก็หลายเรื่องครับ บัวเขาพยายามที่จะตีกรอบให้กับโนตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินเรื่องการคบเพื่อนโนตเขาพูดกับผมนะครับว่าเขาอึดอัดที่เขาต้องอยู่กับแม่ของเขานี่เป็นเหตุผลที่ผมอยากจะให้สิทธิ์ในการปกครองบุตรอยู่ที่ผมคนเดียวครับเพราะผมเชื่อว่าโนตจะไม่มีความสุขได้เลยถ้าต้องอยู่กับแม่อย่างบัวบงกฎ โจทย์จำได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อวันที่ 25 เดือนเมษายนปีนี้ จำได้ครับวันนั้นลูกชายผมโทรมาหาผมบอกให้รีบไปรับเขาเพราะเขาไม่อยากอยู่ที่บ้านแม่ ทำไมครับ เกิดอะไรขึ้น อนาลินภรรยาใหม่ของผมเคยซื้อเครื่องเล่นเกมให้เป็นของขวัญเพราะว่าพอนดเขาเรียนแล้วได้ผลการเรียนที่ดี แต่พอบัวแม่ของเขารู้เข้าก็แสดงอาการโกรธต่อว่าปนดแถมยังทำลายเครื่องเล่นเกมนั้นด้วย เหตุการณ์นี้กระทบจิตใจของลูกชายโจทย์ยังไงบ้างครับ ปนดเสียใจมาก ผมไม่เคยเห็นลูกร้องไห้หนักขนาดนั้นมาก่อน บัวทำร้ายจิตใจลูกมาก ผมก็เลยรีบไปรับโน้ตมาอยู่กับผมกับลิน ที่คอนโดของเรา หลังจากนั้นตอนเช้าเนี่ยเขาก็กลับไปที่บ้านแม่ของเขา พอผมโทรไปหาบัวเพื่อเช็คว่าลูกถึงบ้านหรือยัง กลับกลายเป็นว่าลูกของผมเนี่ยหายออกจากบ้านไป โดยที่บัวเองก็ไม่รู้ว่าลูกหายไปไหน แล้วคุณทำยังไงต่อครับ ผมลางานครับ ผมวิ่งวุ่นตามหาโน้ตทั้งวัน กว่าจะได้เจอโน้ตอีกทีก็ตอนเย็น พอผมได้คุยกับโน้ตเนี่ยผมเลยได้รู้ว่า เหตุผลที่โน้ตออกไปจากบ้านแม่เขาวันนั้นนี่ก็เพราะว่าตอนที่กลับเข้าไป เขาเห็นแม่ของเขาพาผู้ชายคนใหม่มาค้างที่บ้าน เชิดหน้าไว้ค่ะ ถ้าคุณทำหน้ารู้สึกผิด ทุกคนก็จะคิดว่าคุณทำผิดนะคะ คุณรู้ไหมครับว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ผู้ชายคนนั้น คือนายภาวิน ทนายที่ทำเรื่องฟ้องหย่าระหว่างผมกับบัวบงกฎครับ จากทนายส่วนตัวกลับกลายมาเป็นว่าที่พ่อเลี้ยง ผมไม่แปลกใจเลยครับ ว่าทำไมทนายภาวินถึงต้องการเห็นผมกับบัวเซ็นใบหย่าเร็วนะ หมดคำถามครับ ปกติ โจทย์คุยกับลูกเรื่องอะไรบ้างคะ เรื่องทั่วไปครับ เรื่องกีฬา เรื่องเกมที่ปนดชอบ ทราบไหมคะ ว่าลูกชายชอบเรียนวิชาอะไร ปกติเรื่องเรียนเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของแม่เขาดูแลครับผมไม่อยากที่จะบังคับลูกเรื่องการเรียน ไม่อยากบังคับลูก แล้วเรื่องพฤติกรรมต่างๆล่ะคะ เวลาลูกทำผิด โจทย์เคยดุลูกบ้างไหมคะ ไม่ครับ
ผมไม่ชอบดูลูก โจทย์ไม่ชอบดุลูก หรือเลือกที่จะไม่ดุลูก แล้วให้แม่ของเขาเป็นคนดุแทนคะ ขอค้านครับ ทนายจำเลยกำลังพยายามใส่ความโจทย์ ดิฉันแค่ต้องการให้แน่ใจว่าสิ่งที่สงสัยเป็นจริงหรือไม่ค่ะ อนุญาตให้ถามได้ แต่คราวหน้าทนายจำเลยระวังคำพูดด้วย ค่ะท่าน ว่าไงคะ ตอบได้ไหมคะ ว่าโจทย์ไม่ชอบดุลูก หรือเลือกที่จะไม่ดุลูก แล้วให้คุณบัวบงกฎเป็นคนดุแทน ผมไม่ชอบดูลูกอะครับ ผมเป็นคนที่คุยกับลูกด้วยเหตุผล มีหลายครั้งเลยใช่ไหมคะ ที่เวลาลูกของโจทย์อยากได้อะไร แล้วโจทย์ไม่อยากให้ โจทย์เลือกที่จะให้คุณบัวบงกฎเป็นคนปฏิเสธลูกแทน ใช่ไหมคะ โทษนะครับผมจำไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันจะทวนความจำให้ นี่เป็นหลักฐานการแชทระหว่างจำเลยกับโจทย์ เมื่อปีที่แล้ว ถูกต้องไหมคะ ในนี้ระบุชัดเจนว่า โจทย์โยนให้จำเลยเป็นคนปฏิเสธ ที่จะไม่ซื้อของที่ลูกอยากได้ให้ ที่โจทย์บอกว่าเข้ากับลูกได้ดี ไม่เคยทะเลาะกับลูก เพราะโจทย์โยนการตัดสินใจยากๆให้จำเลยเสมอ โจทย์ใช้จำเลยเป็นเครื่องมือในการดุลูก ลงโทษลูก สร้างภาพจำกับลูก ว่าจำเลยเป็นแม่ใจร้าย ในขณะที่ตัวเองเป็นพ่อที่แสนดี ขอค้านครับ ทนายจำเลยกำลังพูดสรุปเอง โดยที่โจทย์ไม่ได้พูด ทนายจำเลย กรุณาเปลี่ยนคำถามด้วย งั้นขอถามใหม่ค่ะ คำพูดที่ว่า อย่าดื้อ เดี๋ยวแม่ตี ถ้าป่วยกลับมาโดนแม่ทำโทษแน่ ถ้าไม่เลิกเล่นเกม จะโดนแม่ดุ โจทย์ใช้คำพูดพวกนี้กับลูกใช่ไหมคะ ขอโทษนะครับคุณทนาย ไอ้คำพูดพวกนี้มันก็เป็นคำที่ครอบครัวอื่นเขาก็ใช้กันไหมครับ เพราะคำพูดพวกนี้มันง่ายไงคะ ง่ายที่จะโยนไปให้จำเลย ถ้าลูกไปอยู่กับโจทย์ โจทย์จะใช้วิธีนี้ดูแลลูกอีกไหมคะ ไม่ครับ เพราะผมกับอนาลิน เราเป็นคนที่มีเหตุผล เราไม่ใช่เอะอะแล้วก็มาดุลูกเหมือนที่บัวบงกฎทำดังนั้นผมเชื่อว่าผมกับอนาลิน จะสามารถเลี้ยงดูปนดได้ดีกว่าบัวครับ ถ้าอย่างนั้น เช้าวันที่โจทย์บอกว่าลูกหายไปทำไมโจทย์ถึงไม่ทราบ ว่าลูกชายของโจทย์ออกจากคอนโดเพื่อกลับไปยังบ้านของจำเลยล่ะคะ นดเขาไม่ได้บอกผมอะครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะทำไมลูกชายที่โจทย์บอกว่าเข้ากันได้ดี ถึงออกจากห้องตั้งแต่เช้า โดยที่ไม่บอกว่าจะไปไหน ผมไม่รู้ครับ เป็นไปได้ไหมคะ ว่าปนดอึดอัดใจ ที่ต้องอยู่กับโจทย์และภรรยาใหม่ เป็นไปไม่ได้ครับ ผมกับเรียนดีกับนดทุกอย่างเราเข้ากันได้ดี มันไม่มีเหตุผลอะไรที่นดเขาต้องมาอึดอัด แต่ลูกก็ยังเลือกที่จะกลับไปบ้านแม่แต่เช้า โดยที่ไม่บอกพ่ออยู่ดี นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าอึดอัด เพราะฉะนั้นเรื่องที่โจทย์เชื่อว่าจะดูแลลูกได้ดีกว่าจำเลยจึงเป็นเรื่องที่เชื่อไม่ได้ หมดคำถามค่ะ เธอมันคือรักทำไมต้องพยายามเธอมันคือรักทำไมต้องพยายาม เด็กๆเอาอะไรเพิ่มบอกนะลูกนะ ขอบคุณค่ะ จ้ะ นึกว่าเล่นเกม ไม่ต้องเครียดหรอกนดเพราะยังไงนาบัวก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้นดได้อยู่ที่นี่เหมือนเดิม เธอรู้เรื่องแม่เรากับพ่อเธอนานหรือยัง พักหนึ่งแล้ว เราไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ รู้สึกดีสิ เพราะว่าพ่อเราเนี่ยจะได้มีความสุขสักที พ่อเราเนี่ยมัวแต่ทำงาน ดูแลแต่เพลิน
เพลินสงสารพ่ออะถ้ามีนาบัวนะเพลินก็จะได้กินเค้กทุกวันเลย โอ้ยที่แท้ก็อยากกินเค้กนี่เอง เค้กน่ะของแถมแต่นาบัวใจดี ใครๆก็อยากได้เป็นแม่ เราชอบแม่เธอนะ เธอไม่ชอบพ่อเราเหรอ พ่อเราก็ใจดีนี่ และอีกอย่างทำกับข้าวเก่งด้วย รู้ แล้วทำไมนุชถึงทำเป็นไม่ชอบพ่อเราล่ะ เมื่อก่อนเห็นดีกับพ่อเรานี่ แต่ทำไมตอนนี้เป็นอย่างนี้อ่ะ ปกติจำเลยคุยกับลูกชายเรื่องอะไรบ้างคะ ทุกเรื่องค่ะ เรื่องที่โรงเรียน เรื่องเพื่อน เรื่องสุขภาพ ตอนเด็กๆเนี่ยปนดแทบจะไม่มีความลับอะไรกับฉันเลยค่ะ บางครั้งเขาก็มีเรื่องที่โมโหฉันบ้างหงุดหงิดฉันบ้าง แต่มันก็คงเป็นเรื่องปกติของเด็กกำลังโตนะคะ ลูกชายของจำเลย ชอบและไม่ชอบเรียนวิชาอะไรคะ โนชชอบเรียนคณิตศาสตร์มากค่ะ เด็กคนอื่นอาจจะไม่ชอบเรื่องตัวเลข แต่โนชชอบมาก เพราะเขารู้สึกเหมือนว่าเขากำลังเล่นเกม แก้โจทย์ปัญหาอยู่นะคะ ส่วนวิชาที่ไม่ชอบก็คือพละเพราะโนชมีปัญหาเรื่องหัวใจนะคะเขาออกกำลังกายหนักมากไม่ได้ หลายครั้งที่เขาต้องออกมานั่งพัก นั่งดูเพื่อนๆเล่นกีฬากันเขาก็เลยไม่ชอบมันนะคะ เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาแตกต่างจากคนอื่น จำเลยรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับลูกดีเลยใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ เพราะฉันเลี้ยงลูกด้วยตัวเองมาตั้งแต่เกิด คนที่อุ้มลูกวันแรกก็คือฉัน คนที่พาไปโรงเรียนพาไปหาหมอก็คือฉันเหมือนกัน ดิฉันขอถามความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคุณภาวิน คุณสองคนเป็นอะไรกันคะ ฉันว่าจ้างคุณภาวินมาเป็นทนายเพื่อทำคดีให้ฉันค่ะ ต่อมาเราก็กลายมาเป็นเพื่อนกัน แล้วตอนนี้ เราก็กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ค่ะ จำเลยได้แนะนำคุณภาวินให้ปนดรู้จักไหมคะ ค่ะโนตรู้จักแล้วก็สนิทสนมกันดีกับคุณภาวินค่ะโนตเรียกคุณภาวินว่านาวินแล้วลูกสาวของคุณภาวินก็สนิทกับโนตด้วยค่ะ ทั้งสองคนมาในวันเกิดโนตค่ะ นี่เป็นรูปภาพจากงานวันเกิดลูกชายจำเลยค่ะ เห็นได้ชัดว่าปนดมีความสุขดี จำเลยคะ ช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 เดือนเมษายนให้ฟังหน่อยค่ะ คุณอรณรินทร์ภรรยาใหม่ของคุณปรเมศเนี่ยเขาสั่งของเล่นมาให้ลูกฉันค่ะ แล้วเขาก็โทรมาบอกฉัน มาพูดกับฉันว่า ฉันไม่มีปัญญาซื้อของให้ลูก ฉันยอมรับค่ะว่าฉันโกรธมาก ฉันก็เลยแย่งของเล่นกับลูกจนมันตกลงพื้นแล้วมันก็พัง ฉันโมโหมากที่ลูกไปยอมรับของคนที่เขาดูถูกแม่ของเขามาตลอด และเขาก็คือคนที่ทำให้ครอบครัวของเราต้องแตกแยกอะลูกโกรธฉันมากค่ะ ลูกไม่ยอมพูดกับฉันเลย แล้วคืนนั้น ลูกก็โทรให้พ่อของเขามารับพอคุณภาวินรู้เรื่อง คุณภาวินก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อนฉันคืนนั้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ เช้าวันนั้นโนตกลับมาที่บ้านค่ะแล้วก็กลับออกไปอีกครั้ง ก่อนที่ฉันจะเห็น พอมาคุยกันฉันถึงเพิ่งรู้ว่าโนตเห็นว่าคุณภาวินออกไปจากห้องฉันเขาก็เลยตัดสินใจออกไปจากบ้าน แต่
แต่ที่เขาออกไปไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเกลียดคุณภาวินนะคะ แต่มันเป็นเพราะว่าโน็อตเพิ่งจะปรับตัวกับการที่พ่อเขาเพิ่งไปมีครอบครัวใหม่ แล้วพอเขามาเห็นภาพที่ทำให้เขาคิดว่าแม่ของเขากำลังจะมีครอบครัวใหม่อีกเหมือนกัน เขาก็เลยยังรับไม่ได้ คุณหาปนดเจอได้ยังไงคะ ลูกของคุณภาวินเป็นคนเจอค่ะ หลังจากนั้นฉันก็ได้คุยกับเขาแล้วนะคะ ฉันพยายามทำความเข้าใจอธิบายให้โนตฟังแล้วว่า ฉันจะยังไม่มีใครใหม่ จนกว่าโนตจะรับได้ เพราะคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตฉัน ก็คือลูกของฉันคนเดียวเท่านั้นค่ะ จำเลยเป็นแม่ที่ดูแลลูกด้วยตัวเองอย่างดีมาโดยตลอด วันหนึ่งเธอต้องหย่าเพราะสามีมีคนอื่น สิ่งเดียวที่เธอเหลือคือลูกชาย เธอเปิดร้านเค้กหลังจากนั้นเพื่อหาเงินมาดูแลตัวเองและลูก ถ้าจำเลยเป็นแม่ที่แย่อย่างที่โจทย์พยายามกล่าวหาจำเลยควรจะยกลูกให้โจทย์ไปดูแลเองด้วยซ้ำถ้าจำเลยเป็นผู้หญิงที่พร้อมจะมีชายอื่นก็คงไม่ต้องมาต่อสู้กับอดีตสามีเพื่อดูแลลูกอยู่อย่างตอนนี้หมดคำถามค่ะ ที่จำเลยบอกว่าจำเลยกำลังศึกษาดูใจอยู่กับคุณภาวิน ไม่ทราบว่าการดูใจนี้ เกิดขึ้นในตอนที่จำเลยยังคงเป็นภรรยาของโจทย์อยู่หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ค่ะ เราเพิ่งมาคุยกันหลังจากที่ฉันหย่าแล้ว แต่คุณปรเมศบอกกับผมว่าเขาเคยเห็นคุณจับมือถือแขนกับทนายความภาวิน ตั้งแต่ที่คุณยังไม่หย่าจากเขาเลยนะครับ ขอค้านค่ะ ทนายโจทย์ไม่ควรยกประเด็นนี้ขึ้นมาถามจำเลยกับโจทย์หย่ากันไปแล้ว และเราไม่ได้กำลังพิจารณาคดีฟ้องหย่าแต่เรากำลังพิจารณาเรื่องอำนาจปกครองบุตรนะคะ ใช่ครับแต่การที่คุณบัวบงกฎมีความสัมพันธ์กับชายอื่นก่อนหย่ามีผลกับการพิจารณาว่าเธอจะสามารถทำหน้าที่ปกครองบุตรได้ดีแค่ไหนนะครับ ทำไมคะ ถ้าผู้หญิงมีคนอื่นนี่แปลว่าจะเป็นแม่ที่ดีไม่ได้งั้นเหรอคะ แล้วผู้ชายที่คบชู้อย่างอดีตสามีฉันจะเป็นพ่อที่ดีได้งั้นเหรอ คุณมีหน้าที่ตอบคำถามนะครับ ไม่ใช่ถามคำถามศาลครับ คุณบัวบงกฎกำลังก้าวไก่หน้าที่ทนายความนะครับ ช่วยเตือนด้วย ทนายโจทย์ศาลเห็นอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าจำเลยทำอะไรที่ไม่เหมาะสมศาลจะจัดการเองไม่ต้องฟ้องจำเลยกรุณาตอบคำถามทนายโจทย์ด้วย เราต้องสนิทกันอยู่แล้วค่ะ เพราะฉันต้องปรึกษาเขาเรื่องคดี แต่เราเพิ่งมาคุยกันจริงๆเนี่ยก็คือหลังจากที่ฉันหย่าแล้ว แล้วนอกจากที่คุณจะสนิทกับคุณภาวินแล้ว คุณยังสนิทกับผู้ชายคนอื่นอีกไหมครับ นี่คุณฉันไม่ใช่อดีตสามีฉันนะคะ ที่คบชู้ทั้งที่ยังมีทะเบียนสมรสอยู่อะแล้วฉันก็ไม่ได้มีใครทั้งนั้น ฉันคุยกับแค่คุณภาวินแค่คนเดียว และก่อนที่ฉันจะหย่าฉันก็มีสามีของฉันแค่คนเดียว จำเลยจะเอาเรื่องเก่าของโจทย์มาโจมตีไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้โจทย์กับคุณอรรินทร์เป็นสามีภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว และพร้อมที่จะรับดูแลปนดแต่คุณบอกว่าแค่กำลังศึกษาดูใจอยู่กับคุณภาวิน แต่กลับให้เขาไปนอนที่บ้านของจำเลย แล้วอย่างนี้จะเชื่อได้อย่างไรครับว่าจำเลยจะไม่ไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่น แล้วสร้างบาดแผลในจิตใจให้กับลูกของคุณอีก ขอค้านค่ะ ทนายโจทย์กำลังกล่าวหาลูกความดิฉัน ศาลจะไม่บันทึกข้อความดังกล่าว ทนายโจทย์กรุณาเปลี่ยนคำถามด้วย ครับ กิจการของจำเลยทำรายได้เดือนละเท่าไหร่ครับ หักต้นทุนแล้ว
มีกำไรประมาณ 40,000 บาทค่ะ ไม่น้อย แต่ก็ไม่เยอะนะครับ จ่ายค่าเรียนลูกได้แค่เทอมเดียวด้วยซ้ำร้านเค้กเล็กๆเนี่ยรายได้ไม่มั่นคง ก็ฉันเพิ่งเริ่มกิจการนี่คะแล้วมันก็กำลังไปได้ดี ฉันมั่นใจค่ะว่าฉันสามารถเลี้ยงลูกได้ เอาอะไรมามั่นใจครับ เศรษฐกิจแบบนี้คุณก็เห็นอยู่ว่ามันยาก การที่คุณเปิดร้านเนี่ยก็เพราะแค่อยากจะหาอาชีพทำไปงั้นๆเพื่อจะยื่นกับศาลว่าคุณมีรายได้ ขอค้านค่ะ ทนายโจทย์กำลังด้อยค่าคนเป็นแม่ ที่พยายามจะตั้งตัวให้ได้หลังจากหย่าเพราะโดนสามีนอกใจ ทนายโจทย์ช่วยพูดเฉพาะข้อเท็จจริงด้วย ไม่ต้องใส่ความเห็นส่วนตัวลงไปเพื่อความสะใจ แล้วทำไมจำเลยถึงไม่ประกอบอาชีพตั้งแต่ก่อนหย่าล่ะครับ ก็ฉันต้องเลี้ยงลูกนี่คะ ฉันต้องดูแลลูก ลูกฉันสุขภาพไม่ดีมาตั้งแต่เกิด ฉันต้องเอาเวลาทั้งหมดในชีวิตของฉันดูแลลูก ฉันก็เลยไม่ได้ทำงาน แต่ก็มีแม่คนอื่นที่ทำงานไปด้วย และดูแลลูกไปด้วยนะครับจำเลยยังต้องพึ่งพาโจทย์เรื่องการเงิน เพื่อการเลี้ยงลูกเป็นหลัก โจทย์มีตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคง ครอบครัวใหม่ของโจทย์ก็มีฐานะดี มากพอที่จะดูแลลูกชายให้มีชีวิตที่ดีกว่ามาก ถ้าจำเลยรักลูกอย่างที่บอกจริง ก็ควรจะเห็นแก่อนาคตลูก ไม่ใช่ยื้อไว้เพื่อเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจ หรือเพื่อเอาชนะอดีตสามีเพื่อการแก้แค้น อีกทั้งจำเลยยังมีความประพฤติที่ไม่เหมาะสมทำร้ายจิตใจลูกหมดคำถามครับ นี่เราเสียเปรียบใช่ไหมคะเนี่ย นี่ถ้าฉันเป็นศาล ฉันก็อยากให้เด็กอยู่กับครอบครัวที่พร้อมกว่า ใจเย็นๆค่ะ ฉันเคยเห็นแม่ที่ห่วยกว่านี้ศาลเขายังให้อำนาจปกครองบุตรเลย วิจะให้กำลังใจก็อย่าดุนะ แต่ฉันขอยืนยันนะคะ ว่ายังไงคุณบัวก็ควรพาลูกมาขึ้นศาลเป็นพยานให้ฝั่งเรา ไม่ค่ะ ยังไงฉันก็จะไม่ให้รถขึ้นศาล แค่นี้ฉันก็เป็นแม่ที่แย่พอละอยากจะต้องให้ลูกมาเข้าข้าง เข้ามาเลือกว่าจะเลือกพ่อหรือเลือกแม่ในศาลอีกเหรอคะ ยังไงคุณก็ต้องเสียลูกให้พ่อเขานะคะ ค่อยๆคิดนะครับคุณบัว ถ้าไม่ให้นดขึ้น เราก็ต้องหาทางทำให้ศาลเห็นว่านดอยู่กับคุณแล้วจะเป็นประโยชน์กับตัวนดเองมากที่สุด แต่ถ้าพี่วินไม่อยู่ตรงนี้ ฉันจะแนะนำให้คุณหาทางให้ปรเมศโดนไล่ออกจากราชการ หรือไม่ก็ทำให้บ้านเมียใหม่ของเขาล้มละลายไปเลย สู้ในศาลอย่างเดียวมันไม่ได้หรอกค่ะ เข้าใจ แต่สู้นอกศาลก็ไม่ควรใช้วิธีผิดๆนะครับ วิธีผิดๆที่ไหน แค่หาทางทำลายเครดิตฝั่งนั้นเองลองคิดดูอีกทีนะคะ เรื่องให้ลูกมาขึ้นศาลเป็นพยานให้ฝั่งเรา เจอกัน ค่อยๆคิดนะครับคุณบัว เธอมันคือรักทำไมต้องพยายามเธอมันคือรักทำไมต้องมีคำถาม พ่อกับน้าบัวมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับนดงั้นเดี๋ยวผมพาเพลินกลับบ้านก่อนนะครับ
เจอกันนะครับ แกไปดูน็อตหน่อยไปตอนแรกก็ยังเห็นดีๆกับคุณวิน ตอนนี้เป็นไรเราก็ไม่รู้ ฉันก็ว่าน่าจะห่วงแม่นั่นแหละ เพลินกลับไปแล้วเหรอแม่ จ้ะ นดไม่ชอบนวินเหรอลูก ถ้านุชไม่ชอบ แม่จะเลิกยุ่งกับนวินไหมครับ เลิกสิลูก อะไรที่ทำให้นดไม่มีความสุขเนี่ย แม่ก็จะไม่ทำ ถ้านดไม่ชอบ แม่ก็จะเลิกกับนวิน นุชไม่ได้ไม่ชอบนวินนะแม่ แต่นุชกลัวว่าถ้าแม่มีนวินแล้ว พ่อจะไม่กลับมาจริงๆ นอนแม่ว่ายังไงเนี่ย พ่อก็จะยังเป็นพ่อของนุชเหมือนเดิมนะลูก ไม่มีใครมาแทนที่พ่อได้ แต่นุชต้องยอมรับความจริงอย่างหนึงนะลูก ต่อให้ไม่มีนวิน พ่อเขาก็ไม่ได้กลับมาหาแม่อีกแล้ว แม่เคยคิดเคยหลอกตัวเองนะลูกว่าพ่อจะกลับมา แต่ตอนนี้แม่รู้แล้ว ว่าการหลอกตัวเองเนี่ยมันจะยิ่งทำให้แม่เจ็บ แต่นุชอยากให้พ่อกลับมาอยู่กับเรา แม่เข้าใจลูกแม่เข้าใจนะแม่เสียใจนะ ที่แม่ให้ในสิ่งที่นุชต้องการไม่ได้ มันสุดความสามารถของแม่จริงๆลูกแม่จะสอนหนูนะ สุดท้ายแล้วเนี่ย คนเราไม่ได้ทุกอย่างอย่างที่เราต้องการหรอกนะลูก เราต้องยอมรับความจริง แม่ต้องยอมรับความจริง นุชเองก็เหมือนกัน นี่ แกว่าน็อตจะเข้าใจที่บัวมันพูดปะ แกผู้ใหญ่ฟังยังเข้าใจยากเลยอ่ะ ฉันว่านะ ให้โอกาสเด็กมันหน่อยละกัน บัว แล้วที่ศาลเขาว่าไงบ้างอ่ะ ตอนแรกก็เหมือนจะดีหรอก แต่สุดท้ายเมธก็ได้เปรียบ ทนายของเมธบอกว่าฉันน่ะเปิดร้านเค้กไปอย่างนั้น รายได้ไม่มั่นคง แล้วทนายคนใหม่ของแกไม่เถียงสู้เขาไปอะ สู้แล้ว แต่ต่อให้สู้ยังไงอ่ะ มันก็หนีความจริงที่ว่าเมธมั่นคงกว่าฉันไม่ได้หรอก เมธเขาทั้งกล้าที่การงานก็ดีกว่า ฐานะครอบครัวใหม่ก็ดีกว่า ศาลก็คงเห็นแหละว่าถ้าลูกไปอยู่กับพ่อ ก็จะมีชีวิตที่ดีกว่าอยู่กับฉัน แต่ศาลก็ไม่บื้อขนาดนั้นหรอก แกเองก็เลี้ยงลูกมากับมือ ฝั่งนั้นก็มีแค่เงินเท่านั้นแหละที่ชนะแกอะ ก็นั่นแหละเรื่องใหญ่เราจะมีโอกาสในชีวิตที่ดีกว่าอยู่กับฉัน ครอบครัวใหม่เขาใหญ่โตขนาดนั้นนะมีทั้งเงิน มีทั้งอำนาจ มีทั้งบารมีเพอร์เฟกต์ไปหมด โอ้ย
นี่ฉันจะบอกให้นะไอ้พวกวสันต์วานิชเนี่ยมันก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์ขนาดนั้นหรอกนะ ทีเคยเล่าให้ฉันฟังนะว่าเจ้าสัวเลยเนี่ยศัตรูเยอะแยะจะตายไปเขาบอกว่ามีคนรักก็เพราะมีอำนาจ แต่ก็มีคนเกลียดมากเพราะมีอำนาจเหมือนกันนั่นแหละฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณกรการฉันบัวบงกฎนะคะ เราเจอกันที่สารกลางวสันต์บุรีอะค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโบบงกฎฉันคิดว่าจะโทรหาฉันเร็วกว่านี้ซะอีก รอตั้งนาน รอ คุณรู้ได้ไงคะว่าฉันจะโทรมา เรามีศัตรูคนเดียวกันค่ะ คุณบัวบงกฎคนที่เป็นศัตรูกับพวกวสันต์วานิชสู้คนเดียวไม่ได้หรอกค่ะ คุณคิดถูกแล้วนะคะ ที่โทรหาฉัน ฉันจะช่วยให้คุณเอาชนะคนพวกนั้นได้เอง บัว บัว วันก่อนขึ้นศาลครั้งแรกค่ะ ทนายของเมธซักฉันเรื่องรายได้ของฉันที่ไม่มั่นคงเท่าฝั่งนั้น ฉันรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะแพ้ค่ะ แล้วคุณอยากให้ฉันช่วยอะไรคะ ถ้าศาลตัดสินให้เมธชนะคดีอะลูกจะต้องไปอยู่กับเมธกับอนาลิน ซึ่งฉันยอมไม่ได้ค่ะ ฉันต้องการให้ลูกยังอยู่กับฉัน มีคนแนะนำให้ฉันสู้นอกศาล แต่ฉันไม่รู้ว่ามันจะต้องทำยังไงอะค่ะ ฟังนะคะ คุณบัวบงกฎการต่อสู้มีหลายแบบ ฉันอยู่ในวงการที่มีผู้หญิงนับคนได้ รู้ดีว่าการสู้ในสนามที่ถูกวางกติกาไว้แล้วว่าผู้หญิงเราเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ยังไงก็แพ้ค่ะ ใช่ค่ะ บางทีอะแม้แต่กฎหมายยังให้ประโยชน์ผู้ชายมากกว่าผู้หญิงเลยนะคะ แต่คุณมีอาวุธที่น่ากลัวที่สุด นั่นก็คือตัวคุณนะคะ ฉันเหรอคะ คุณมีเรื่องเล่าที่ทุกคนจะต้องเห็นใจ เมียหลวงที่ถูกอดีตสามีนอกใจไปหาเมียน้อย เป็นลูกของผู้มีอิทธิพล และตอนนี้เขากำลังใช้อำนาจที่เหนือกว่า แย่งลูกไปจากคุณ หมายถึงคุณจะให้ฉันเล่าเรื่องของฉันเองให้คนอื่นฟัง แต่ฉันไม่ใช่คนดังเลยคะ เรื่องที่เป็นข่าวดังอยู่ทุกวันเนี้ยไม่ใช่แค่คนดังนะคะ ยิ่งเรื่องดราม่าเนี่ยคนยิ่งชอบ เชื่อฉันเถอะนะคะ ว่าไม่มีใครอยากให้เด็กเนี่ยไปอยู่กับพ่อที่แต่งงานไปกับชู้หรอกค่ะ แล้วเรามารอดูกันนะคะ ว่าอดีตสามีเก่าของคุณกับภรรยาใหม่เนี่ยเขาจะกล้าทำอะไรที่ค้านต่อกระแสสังคมอยู่หรือเปล่า